วัสดีค่ะท่านผู้ชมทางช่องโซฟาชาแนลของเรา วันนี้เราขอเสนอเรื่องบัวซึ่งเป็นไม้มงคลเสริมโชคลาภบารมีกันค่ะ ว่ามีลักษณะและมีความหมายที่เป็นมงคลอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันเลยค่ะ ต้นบัวลักษณะของต้นบัวมีดังนี้ บัวเป็นไม้น้ำเจริญเติบโตในน้ำรากจะอยู่ในดินและมีใบโผล่อยู่บนผิวน้ำหรือบางพันธุ์อาจชูอยู่เหนือน้ำใบของมันจะมีลักษณะและขนาดแตกต่างกันตามสายพันธุ์บางพันธุ์ใบเรียบและใบวาวขนาดเล็กโค้งและเว้าคล้ายรูปหัวใจบางพันธุ์ใบมีขนาดใหญ่มากความงามของบัวอยู่ที่ดอกนั้นจะมีสีต่างตามสายพันธุ์ทั้งขาวเหลืองและชมพูเมื่อดอกบานเต็มที่จะกลายเป็นฝักมีเมล็ดบางสายพันธุ์สามารถกินเมล็ดบัวได้บางพันธุ์นำหัวมากินได้ความหมายมงคลของต้นบัวคนไทยแต่โบราณเชื่อว่าบัวเป็นพันไม้น้ำมงคลนิยมนำมาบูชาพระเพราะเชื่อว่าความสะอาดและบริสุทธิ์ของบัวจะเสริมสร้างความสุขเหมาะกับการสร้างมงคลให้กับชีวิตช่วยให้ชีวิตหลุดพ้นจากความทุกข์ยากมีแต่ความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใดจะได้ดั่งใจปรารถนาหากปลูกบัวไว้ประจำบ้านจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นอย่างดีเพื่อฤทธิ์และความมงคลที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นควรปลูกบัวในวันพุธและอยู่ในทิศตะวันตกของบริเวณบ้านหากเจ้าของเป็นคนที่เกิดปีจอจะยิ่งเป็นมงคลมากขึ้นเพราะเป็นไม้ประจำปีเกิดถ้าอยากร่ำรวยโชคดีมีความสุขเลือกพันไม้มงคลไว้ประดับบ้านประดับห้องเสริมบารมีให้ชีวิตร่มเย็นตลอดไปกันนะคะถ้าชอบช่วยกดแชร์กดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ